จะกลับช้าแบบนี้เลยเดี๋ยวรอพ่อหน่อยนะลูกนะคุณจะอยู่ เดินดีเดินดีเดินดีโอ้นี่ครอบครัวเราจะสบายกันแล้วเดี๋ยวดาราดีบอกไปหมดแล้ว ดีใจก่อนพี่คือพี่ดีใจว่าพี่จะไปเก็บเฟิร์นไปขายยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางเลยไปเจอผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเขามาล้มอยู่กลางทางก็เลยเข้าช่วยเหลือได้เมตตาแล้วรู้ไหมเขาเป็นใครอ่ะ เป็นใครนะจ๊ะเอ้าเขาเป็นเจ้าของแผ่นดินที่เราอยู่องค์วัชรบดินทร์เป็นเจ้าใช่แล้วพี่ไปช่วยเหลือเจ้าไว้งั้นเหรอก็ใช่แล้วพี่ก็พาเขากลับมาบ้านด้วยเขาถูกลอบทำร้ายถูกกบฏในเมืองหลวงมาบ้านเราแล้วก็เลยคืนนี้เองเขาอยู่ได้แล้วก็เขาหิวข้าวด้วยกับข้าวที่ทำให้พี่อยู่ไหนทำไปเรียบร้อยแล้วจ้าเอาให้เจ้ากินก่อนแล้วพี่กับพี่เมตตาจะกินอะไรล่ะจ้ากลับไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่กินกันทีหลังก็ได้นะเอาเนี่ยไปข้าวเหลือแค่นิดเดียวนะนะให้เจ้ากินก่อนไปเดี๋ยวพี่ไอเมตตาพาเข้าบ้านเลยมาเร็วจะมาบ้านฉันเองนี่อยู่กันตอนเล็กๆนี่แหละอาศัยอยู่กันแค่นี้มันไม่ค่อยใหญ่โตนะไม่เป็นไรโอ้ยแค่นี้ก็ดีแล้วโอ้โหนี่ข้าพเจ้าขอบใจมากเลยนะจ้าเอาไว้ถ้ามีโอกาสข้าพเจ้าได้กลับแผ่นดินจะแต่งตั้งยศขาบรรดาศักดิ์ให้พวกเจ้าทั้งสองอย่างงามเชียวโอ้ขอบพระทัยแต่ว่าไปแล้วไม่ต้องเรียกข้าพเจ้าว่าเจ้าอย่างเดียวก็ได้นะเรียกว่าวัชรบดินทร์ถ้าเกิดจะให้กันเองก็เรียกไอ้ดินเฮ้ยรีเขาเป็นเจ้าพระองค์อะไรอย่างนี้ก็ได้พระองค์วัชรบดินทร์เดี๋ยวรอกับข้าวสักครู่คุณเจ้าค่ะมาแล้วสั่งทำไว้ตั้งแต่ก่อนจะออกไปจากบ้านกับข้าวของโปรดทั้งนั้นเลยแล้วดูดิข้าวเหลือแค่นี้ด้วยก็แล้วแต่พี่ก็แล้วกันฉันบอกแล้วไม่เป็นไรตัดใจจับไปเอาน้ำไปไปเฮ้ยไม่ตาเอานี่เดี๋ยวเจ้าเนี่ยสวายเลยสวายเอาเว้ยสวายเหมือนกันแหละแหมเอาเว้ยจะไปกินแสวงกันจะร้องนี่กับข้าวเป็นไงโอ้น่ากินจ้าว่าจะไม่ค่อยถนัดหน่อยมีพวกข้าวผัดอเมริกันไหมโอ้โหไม่มีค่าเครื่องบินไปซื้อมาแล้วจ้ะแบบกุ้งล็อบสเตอร์ครับโอ้กุ้งล็อบสเตอร์นะจ๊ะโอ้โหก็เช้าผิดขี้เกียจขับรถไปภูเก็ตนี่ของทางเลือกเอาครับก็เคยกินปลาอยู่เลยเดี๋ยวลองหน่อยนะนี่น้ำมีน้ำเจ๋วเลยข้าวมีแค่นี้นะจ้าทั้งบ้านจ้าก็ถ้าเกิดไม่มีอะไรก็เหลือข้าวสองคน3 คนก็มากินกันแหละกันจานแค่นี้แหละแต่ตอนนี้จะมาแล้วก็จ่าก็กินไปให้หมดเลยฉัน2 คนจะได้ไม่ต้องแบกอะไรเฮ้ยไอ้เมตาพูดเฉยๆไม่ได้คิดอะไรพูดไม่ได้เลยพูดลอยๆกันปากไม่มีหูรูดอร่อยมากเลยเนี่ยมันขมิบไม่ได้อะไรข้าวดีจังเลยสุริยานี่ของดีทั้งนั้นเนี่ยของดีเจ้ากินไปเถอะฉันทั้งคนอดตายแม่งตายห่าไปเลยพูดแล้วเขาจะกล้าให้เจ้ารอดเจ้าจะได้ครองเมืองไงว่าแต่ไม่น่าเชื่อเลยแล้วรู้ว่าจริงไม่จริงไม่รู้เลยพามาบ้านก่อนเนี่ยนะเผื่อว่าพายบางงานจะดีเจ้ากินแล้วน้ำเนี่ยน้ำมีแก้วเดียวจะกินให้หมดไปฉันคอแห้งตายห่าแม่เลยเฮ้ยพูดอย่างนี้เดี๋ยวไม่น่าเชื่อเลยเนี่ยว่ากลางป่ากลางเขาเนี่ยจะมีอาหารอร่อยแบบนี้จ้าว่าแต่ว่าใครเป็นคนทำอาหารล่ะโอ้ยเป็นครัวเป็นพวกบ้านนี่แหละจ้าพวกบ้านเหรอบ้านไหนเมืองก็คนรวมๆหลายคนที่ไปกลุ่มๆไม่เช้าจะรู้เนี่ยพวกบ้านทำอาหารอร่อยดีนะจ้าเอาอย่างนี้ไม่ล่ะแบบรู้สึกถูกปากมากเลยไม่เคยกินอาหารอร่อยแบบนี้ที่ไหนมาก่อนก็อยากจะขอพวกบ้านน่ะไปในเมืองหลวงไปให้เป็นแม่ครัวหลวงหน่อยได้ไหมจิตดีเลยจ้าโอ้พระองค์จิตดีเลยจ้าว่าแต่แม่ครัวเนี่ยอยู่ไหนอยากจะคุยกับแม่ครัวอ๋อได้จ้ะเดี๋ยวนี้ไหว้พระองค์ท่านเขาหน่อยอยู่ทางด้านนี้เลยด้านซ้ายเลยจ้ะไหนอ่ะไหว้ดีจ้ะเจ้าจริงก็ไม่รู้มาปลอดแดงเฮ้ยของจริงเขามีพระแสงมาอร่อยไหมจ้ารับเป็นครั้งแรกเป็นคนทำกับข้าวเองจ้ะเจ้าก้มหน้าไปเถอะไม่มองแต่ห่วงเนื้อห่วงตัวก้มหน้าไปถ้ามองแต่มองแล้วนี่จับเจ้าว่าได้น้อยไปแล้วเนี่ยตะลึงจ้องก้มหน้าไปตาแลจับจ้องมองแต่ทำอะไรหายไปไหนบอกให้ลูกหน้าไปแล้วอร่อย
น่า อ กิ ร่อน ยไหมจ๊ะ น่ากินมากอร่อยเลย ยิ้มก้มๆยิ้มก้มๆก้มยิ้ม ตะลึงจ้องตาแล แล้วนี่ จับจ้องมองแต่ใบหน้า ไม่เคยเห็นสาวบ้านนอก ช่างสวยจริงเธอจ้าพาใจผวาหวั่นไหวเมตตาไปพับที่อื่นได้ไหม จะพับตรงนี้เนี่ยจะ เดี๋ยวขอคุยกับแม่ครัวก่อน นี่บ้านใครอ่ะ เฮ้ยเย็นๆมึงก็ใจร้อน เจ้าจริงมันก็หล่อแดกแล้วเนี่ย อย่าหาลัดมองว่าฉันเราลือถามหน่อยไม่ควรไม่ชื่ออะไร ชื่อแล้วชื่อแล้ว ต่อกันแล้วก็เข้าครัวไปเลย อร่อยอร่อย ได้ชอบเลยก็กินข้าวก่อนจะข้าวกินข้าวก่อน ไม่ได้หัวร้อน อร่อยมากเลย มองฉัน สถานการณ์แปลก ชื่อดารณี เอาเรื่องรับรางวัลก่อนเฮ้ย พร้อมหมดทางนี้แล้วนะ ชื่อดารณีน่าฟัง อร่อยไหมจ๊ะ พาใจพี่ฟังฝักไฟ กินข้าวยังเนี่ย ไอ้เป็ดตา แต่คมนะนี่ ไม่ยังไงจ๊ะ มาจะคมกว่าพระแสงน่ะ จะขอถามอะไรหน่อยได้ไหมจ๊ะ ได้จ้า จะถามเรื่องกับข้าวนี่แหละ จ้า เนี่ยอันเนี้ยดูนะเดี๋ยวจะถามนะ อันนี้อะไร นี่แกงอะไรห้องฮัลโหล เลี้ยงเก็บเข้าไปหอมไม่มีรอเรือ ไม่ต้องมาหอมเธอ ฝึกนานมากเลย โอ้โหฝึกเนี่ยรุ่นนี้ยังฝึกอีกอ่ะ นี่แกงอะไรหอม ชามนี้แกงอ่อมมะระ ออกมาละ แล้วนี่เราจะเธอจ้า ชามนี้ปลาร้านมไทย อร่อยเลย นี่คือ มึงพวกกิ้งไหนอ่ะ สมมุติเอา ปลาร้าดอกไม้ พูดจริงนะของเจ้าภาพเขา อร่อย ก็กินแล้ว อร่อย จริงเป็นพวกกิน ทำไมอร่อย ก็ใครไปกินข้างเวทีจะกินลงมาอยู่เนี่ย ล่วง เผ็ดกินกินแม่งลงอยู่ล่าง นี่คืออาหารจานเด็ดที่ปรุงสำเร็จที่เจ้าเขาเรียกขนมสาวสำหรับเจ้าทานได้ พระอยากจะกิน เดี๋ยวครอบครัวไปเลยนะ เสียนาน ดีใจ ยกให้แล้วใช่ไหม จะยกแม่บ้าน พวกบ้านให้หมดเลย เอาเป็นแม่ครัวไปเลย ปีคานข้างใน เมียเป็นแม่ครัว ฉันเป็นทหาร ลูกก็ต้องเป็นทหารรับใช้ชาติเฮ้ยเรดี้เรดี้เรดี้ เจ้าสุริยาและก็เจ้าเมตตา วัชรบดินทร์กูจะฆ่ามึง ไอ้วัชรบดินทร์ปล่อยมึงเอาผ้าตีหน้ากูทำไม กูไม่ต่อยหน้ามึงก็ดี มึงหลบมึงจะไปช่วยเมียกู เฮ้ย เจรดี ตั้งสติก่อนสิวะ เจรดี คือมึงจะตามไปฆ่าน่ะเป็นเจ้าผู้ครองแผ่นดินไม่ใช่ ก็เขาแยกเมียกูไม่เห็นหรือไง แล้วมึงบอกหรือเปล่าแล้วว่าอันนี้เป็นเมียมึงอ่ะมึงก็ไม่ได้บอกกับผมท่านไม่รู้มึงบอกว่าเป็นพวกบ้า แต่กูไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นแค่อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมด้วย แต่ก็เกิดปัญหาขึ้นแล้วเพื่อน แต่ มึงคิดแต่จะให้ลูกให้เมียสบายแต่ไม่ได้คิดถึงอย่างอื่นเลย กูไม่ได้ทำแบบไม่ได้คิดแบบ มึง นี้ ฟังกูให้ดีนะ เรื่องเนี้ยมึงเป็นคนผูก มึงต้องเป็นคนแก้เอง เจรดี แต่คบมึงต่อไม่ได้ไงเนี่ยไอ้ภาคเกลียดที่หน้า น้ำตาต้องไหลยืนใจสลดสุริยา
กำลังความรักที่วาดคาดหวัง เป็นไรอยู่ กับต้องมาพังอดมีน้ำตาน้องอาบน้ ไปเลย ำต้องเสียน้องดารณี ไอ้ซัก ที่เป็นตั้งใจเป็นแบบนี้เลยนี้ ผมจะด่าจนลูกมันบวช